Hello all students across the country. This is English class for M6 level and here is the indicator of the lesson. Okay, let's get started. In this screen, there are two sentences and both of them grammatically correct. I would like you to pick just one. Which one sounds more natural for you? A. Don't be fooled. B. Don't allow anything to fool you. So which one sounds more natural for you guys? นักเรียนคิดว่าข้อใดครับที่ฟังดูเป็นธรรมชาติมากกว่าครับครูจะบอกว่าทั้งสองข้อเนี่ยถูกไวยากรณ์นะครับคำตอบของนักเรียนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเนาะแต่ว่าถ้าให้ฟังดูเป็นธรรมชาติครับ The correct answer is A. Don't be fooled. Next, there are two sentences and both of them are grammatically correct. Choose just one.Which one sounds more natural for you guys? อันไหนครับที่ฟังดูเป็นธรรมชาติมากกว่าระหว่าง A motorcycle accident into a Bob Dylan และ B ครับ Bob Dylan into in a motorcycle ถ้าเรียนสังเกตเห็นข้อนี้อาจจะยากสักหน่อยนะครับเพราะจริงๆแล้วมันถูกไวยากรณ์ทั้ง2ตัวและเราสามารถพูดทั้ง2ประโยคนี้ได้ในชีวิตของเราลองคิดว่า Bob Dylan เป็นเพื่อนของเราครับแล้วเพื่อนมาถามเราว่าบ๊อบเป็นไรอะเราน่าจะพูดประโยคไหนครับหากเราต้องการพูดถึงบ๊อบดีแลนแปลว่าโฟกัสเราอยู่ที่บ๊อบดีแลนดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องน่าจะเป็นข้อ B ครับดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่อง passive voice ใช้เมื่อไหร่และใช้ตอนไหน passive voice is used to give a highlight to something or somebody that is affected by the actions we rarely mention the doer because it's rather important or it's clearly understandable passive voice ครับเรามักใช้เมื่อเราต้องการเน้นว่าผู้ถูกกระทำอะไรครับและเราจะละผู้กระทำเอาไว้เพราะว่า 1. มันไม่สำคัญครับและ 2. บางครั้งมันชัดเจนอยู่แล้วครับมีกรณีที่ 3 นั้นนะครับก็คือเราไม่รู้จริงๆว่าใครเป็นคนทำ and sometimes we have to mention the doer if necessary บางครั้งเราจำเป็นต้องชื่อผู้กระทำขึ้นมาครับถ้ามันจำเป็นซึ่งคำที่เราใช้คือคำว่า by นั่นเองคราวนี้หากนักเรียนเคยอ่านประโยคที่เป็น passive voice นักเรียนจะเห็น preposition 2 ตัวที่ใช้กันบ่อยครับคำแรกคือคำว่า by และคำที่สองคำว่า with how are they different guide let you think นักเรียนครับลองคิดดูนะว่า with กับ by เราสามารถใช้แตกต่างได้อย่างไรและมีความแตกต่างกันอย่างไรWe usually use with to introduce a tool, instrument, or technique that was used by an agent. With มักจะตามด้วยอุปกรณ์หรือเครื่องมือครับส่วน by ต้องตามด้วยผู้กระทำ Let's take a look at the example sentence. He was hit with a club by the thieves. ผู้ชายคนนั้นถูกตีด้วยไม้โดยโจรครับเห็นไหมครับเราใช้ with กับอุปกรณ์นะครับและเราใช้ by กับผู้กระทำครับในกรณีตรงนี้ครับครูใส่วงเล็บเอาไว้และในบางครั้งนักเรียนครับเราอาจจะไม่ต้องพูดถึง the thieves ก็ได้ครับถ้าหากเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าใครเป็นผู้กระทำครับวันนี้เราจะไม่ได้เรียนแค่ passive voice ในรูปแบบของปกตินะครับ we can use passive voice in other sentences in different way which is more difficult than usual but it is used in formal situation เรียนครับจะมีโครงสร้างอีกโครงสร้างหนึ่งของ passive voice ที่เราจะใช้ซึ่งประโยคโดยทั่วไปแล้วในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้พูดบ่อยครับแต่ถ้าเป็นประโยคที่เป็นทางการต้องการหลบเลี่ยงการพูดถึงตัวบุคคลก็อาจจะใช้โครงสร้างเหล่านี้ครับยกตัวอย่างเช่น Everyone knows that my grandfather likes red wine ทุกคนรู้กันดีว่าปู่ของฉันเนี่ยชอบไวน์แดงมากๆเลยเราจะสามารถทำเป็น passive voice ได้อย่างไรครับ How could we change this sentence into passive voice structure? I will give you a few seconds to think. Maybe you have known it already. And if you did, it's time to review your own background knowledge. นักเรียนครับประโยคนี้เราสามารถทำเป็น passive voice ได้อย่างไรครับค่อยๆนะเราจะไปด้วยกันนะครับ Let's take a look at the answers. The first answer is that it is known that my grandfather likes red wine นี่คือคำตอบแรกครับที่เป็นไปได้ And the second one my grandfather is known to like red wine นี่คือคำตอบที่2ครับเมื่อไหร่ครับที่เราจะใช้โครงสร้างเหล่านี้ครับ We use this kind of structure because we want to avoid mentioning generalized agents and reporting verbs เรามักใช้โครงสร้างเหล่านี้ครับเมื่อเรามีประธานที่เป็นผู้กระทำที่เป็นภาพวงกว้างไม่รู้ว่าใครเป็นใครยกตัวอย่างเช่น we they people some everybody one
etc. และอื่นๆครับเราไม่รู้จริงๆว่า we เนี่ยมีใครบ้างเราไม่รู้ว่า they เป็นใครบ้างถ้าเป็นภาษาไทยคงเป็นวลีที่บอกว่าเขาว่ากันมาคนอื่นว่ากันมาทุกคนพูดกันมาเราไม่ต้องการสื่อสารคำเหล่านี้ครับเราต้องการเพ่งไปที่สถานการณ์หรือว่า give a focus to the details เลยครับหากเรามี generalized agents แล้วใช้คู่กับ reporting verbs หรือคำกริยาที่ใช้กล่าวรายงานหรือกล่าวคำพูดเช่นคำว่า know say think understand expect presume etc. อื่นๆครับเราสามารถหลีกเลี่ยงครับการใช้คำ generalized agents ได้ด้วยโครงสร้างดังต่อไปนี้ครับซึ่งอย่างที่เราทราบกัน there are two ways to change this sentence into passive structures which are formal. It is known that my grandfather likes red wine and my grandfather is known to like red wine. นี่ครับคือ2ตัวอย่างประโยค It sounds a bit difficult but actually it isn't. Let's take a close look at each example. For the first one, first way, everyone knows that my grandfather likes red wine. We can change this sentence to It is known that my grandfather likes red wine. วิธีการเปลี่ยนของเรานะครับขอให้นักเรียนตั้งใจฟังและสังเกตดูให้ดีวิธีการแรกในแบบที่1นี้ไม่ยากเลยครับให้นักเรียนขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า it ครับจากนั้นให้ไปดูที่ประโยคต้นครับคำว่า knows ให้ทำเป็น passive voice ครับแต่ต้องระวังครับจะต้องทำ passive voice ให้ตรง tense ด้วยเนื่องจากคำว่า knows เป็น present simple ดังนั้นเมื่อทำเป็น passive voice ต้องเป็น passive voice ของ present sim ในคำตอบจึงเป็น is known ครับเราขึ้นต้นด้วย it แล้วตามด้วย passive voice ของ reporting verb ของเราแล้วจากนั้นให้ตามด้วยคำว่า that ครับวิธีการหลังจากนี้จะง่ายมากขึ้นครับหลังจากคำว่า that ครับให้ตามด้วยประโยคเดิมจากข้างต้นครับโดยที่นักเรียนไม่ต้องเปลี่ยน tense เปลี่ยน voice เลยเราจะได้คำตอบว่า it is known that my grandfather likes red wine สังเกตอีก1ครั้งนะครับ my grandfather likes red wine ยังคงเป็นประโยคเดิม tense เดิม voice เดิมไม่เปลี่ยนรูปครับเราเปลี่ยนแปลงข้างหน้าเพิ่ม it เพิ่ม that และเปลี่ยน passive voice ตรง reporting verb นั่นเองลองดูตัวอย่างประโยคที่2นะครับ They understood that Jessica was flying to Mexico at that time เราต้องการหลีกเลี่ยง generalized agent ใช่ไหมครับตัด they ทิ้งเลยครับนักเรียนใจเย็นๆนะแล้วก็เราต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าอะไรครับคำว่า it นั่นเองและตามด้วยโครงสร้าง passive voice ของ reporting verb ซึ่ง reporting verb ของเราในประโยคนี้คือคำว่า understood เป็นช่องที่1หรือช่องที่2ครับ understood ตรงนี้เป็น verb ช่องที่2หมายความว่า tense นี้เป็น past simple ครับหากนักเรียนต้องการทำเป็น passive voice ต้องทำให้ถูก tense ด้วยซึ่งจะได้คำตอบเป็น was understood ครับจากนั้นตามด้วยคำว่า that และประโยคเดิมเลยโดยที่นักเรียนไม่ต้องเปลี่ยนแปลงครับสังเกตครับประโยคเดิมเป็น Jessica was flying to Mexico at that time ประโยคปลายของเราก็จะเป็น Jessica was flying to Mexico at that time เหมือนเดิมเลยครับดังนั้นคำตอบในข้อที่2เราจะได้ว่า It was understood that Jessica was flying to Mexico at that time นี่นักเรียนอาจจะต้องระวังนิดนึงครับประโยคของเราข้างหลังเนี่ยเราสามารถดึงออกมาได้เลยโดยที่นักเรียนไม่ต้องเปลี่ยน tense เปลี่ยน voice ไม่ต้องเปลี่ยนรูปอะไรเลยครับแต่สำหรับ reporting verb แล้วในการที่ทำให้เป็น passive voice นักเรียนต้องทำให้ถูก tense ครับยกตัวอย่างประโยคที่1ครับ knows เป็น present sim เลยทำเป็น passive voice เป็น is known ครับและในตัวอย่างประโยคที่2ครับ understood เป็น past simple ดังนั้นเราต้องทำเป็น passive voice กลายเป็น was understood ครับเราลองมาดูตัวอย่างประโยค3และ4ครับขอให้นักเรียนดูตามครูไปนะครับเดี๋ยวท้ายคาบเราจะมีให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตั้ง6ข้อเนี่ยซึ่งครูหวังว่านักเรียนจะทำแบบนี้ได้นะครับเพราะแบบที่1เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายกว่ามากๆเลย Let's take a look at the third example. People say that John Wilson lives in New York. นักเรียนครับเราต้องขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่าอะไรก่อนในลักษณะประเภทที่1นี้ขึ้นต้นด้วยคำว่า it ครับจากนั้นให้เราเปลี่ยน reporting verb ในตัวประโยคต้นคือคำว่า say เป็น passive voice เนื่องจาก say เนี่ยเป็นช่องที่1ครับนั้นเปลี่ยน passive voice ต้องเป็น present simple จะกลายเป็น is said ครับและก็ตามด้วย that บวกด้วยประโยคเดิมเลยครับดังนั้นครับคำตอบในตัวอย่างที่3นี้จะได้ว่า it is said that John Wilson lives in New York สังเกตนะครับด้านหน้าครับ is said เป็น present simple เพราะจะเหมือน tense ของ reporting verb คำว่า say ครับส่วน lived
เป็น verb ช่องที่2เพราะคงรูปเหมือนเดิมครับ Let's see the last example sentence for the first types of passive structures in formal writing มาลองดูนะครับตัวอย่างประโยคสุดท้ายสำหรับการเขียนประเภทแรกนะครับที่แสดงถึงความเป็นทางการ One said that John was a film lover เราไม่ต้องการวันครับตัดวันทิ้งไปเลยเราไม่ต้องการรู้ว่าใครพูดนะเราไม่รู้จริงๆนี่นาเรามาดูที่ความหมายข้างหลังครับเราต้องการบอกว่ามีคนพูดกันว่าจอห์นเนี่ยเป็นคนที่รักภาพยนตร์มากๆเลยเรามาเริ่มต้นทำครับเราจะเริ่มต้นด้วยคำว่า it ก่อนครับนักเรียนจากนั้น said ครับจากประโยคต้น said เป็น verb ช่องที่1หรือ2ครับ said เป็น verb ช่องที่2ดังนั้นการทำเป็น passive ต้องทำเป็น past simple ครับจะได้เป็น was said นั่นเองและด้านหลังครับเป็น that บวกประโยคเดิมครับคำตอบของข้อที่4จึงได้ว่า it was said that John was a film lover เป็นไงบ้างครับในลักษณะประโยคที่1ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับนักเรียนครับเราลองมาสังเคราะห์ประโยคเหล่านี้กันนะครับว่ามันจะมีโครงสร้างที่เหมือนกันอย่างไรครับให้นักเรียนสังเกตประโยคเหล่านี้4ประโยคนะครับเรามาอ่านด้วยกัน It is known that my grandfather likes red wine. It was understood that John was a film lover. It is said that John recently lived in New York. And the last one, it was said that John was a film lover. สิ่งที่เหมือนกันอย่างชัดเจนเลยครับนักเรียนคือเราต้องขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า it ครับจากนั้นจะตามด้วย passive voice ของ reporting verb นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็น know understand say ครับก็จะทำให้อยู่ในรูปของการถูกกระทำและเราจะตามด้วย that บวกกับประโยคครับอย่าลืมนะครับถ้าหากเราขึ้นต้นด้วย it ต้องมี that บวกประโยคครับและประโยคนั้นเราจะไม่ผันรูปเด็ดขาดครับ next the second one อันที่2นะครับที่นักเรียนสามารถเขียนได้ซึ่งลักษณะแบบที่2นี้จะค่อนข้างยากกว่าแบบที่1นะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะมาดูด้วยกันครับเดี๋ยวครูจะใช้ประโยคต้นเหมือนเดิมครับ4ตัวเดี๋ยวจะดูว่าเราสามารถเขียนได้อย่างไรบ้างประโยคที่1ครับ Everyone knows that my grandfather likes red wine ทุกคนรู้กันดีครับว่าคุณปู่เนี่ยชอบไวน์แดงเหมือนเดิมครับเราไม่อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนพูดครับเราตัดคำว่า everyone ทิ้งแต่ในลักษณะประโยคนี้ครับเราจะเน้นไปที่คุณปู่เลยครับการทำให้เราเอา agent ครับผู้กระทำของประโยคหลังขึ้นมาข้างหน้าสุดนักเรียนนะครับอย่าลืมนะเราต้องขึ้นด้วย agent ของประโยคหลังครับหรือผู้กระทำของประโยคหลังเอา my grandfather ขึ้นมาก่อนครับจากนั้นจะต้องตามด้วยโครงสร้าง passive voice ของ reporting verb นั่นเองครับซึ่ง reporting verb ของเราในประโยคนี้คือคำว่าknows เป็น present simple เราจึงต้องทำเป็น passive voice ให้เหมือนกันครับกลายเป็น is known ครับผมนั้นส่วนแรกครับเราจะได้รับเป็น my father is known แต่ตรงนี้แหละครับที่สร้างความชงนสร้างความสับสนให้กับนักเรียนนะฮะบางคนเขียน that มาผิดเลยจะสับสนกับแบบแรกนะแบบแรกครูทวนให้ทีนึงนะแบบแรกคือต้องเป็น it คู่กับ that แบบที่2ครับเป็นเอา agent ขึ้นก่อนและคู่กับ to ด้านหลังครับด้านหลังให้ใช้เป็น to infinitive ครับจะกลายเป็น My grandfather is known to like red wine คุณปู่เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นคนที่ชอบไวน์แดงครับแต่ว่าลักษณะประโยคของแบบที่2เนี่ยจะค่อนข้างหลากหลายเนื่องจากประโยคด้านหลังต้องเปลี่ยนแปลงรูปครับแตกต่างจาก that clause เนาะแตกต่างจาก it ใช่ไหมถ้าเป็น it ตามด้วย that ประโยคเนี่ยนักเรียนดึงลงมาเลยลอกเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเลยแต่ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนประโยคข้างหลังจะไม่เป็นประโยคอีกต่อไปนักเรียนต้องทำให้มันเป็น infinitive ครับซึ่งจะเป็น infinitive รูปไหนเป็น infinitive with to ครับมาดูตัวอย่างที่2 They understood that Jessica was flying to Mexico at that time เหมือนเดิมครับเราจะตัด they ทิ้งก่อนเนื่องจากเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการสื่อสารนะครับและให้เรานำ agent ของประโยคหลังขึ้นมาข้างหน้าครับ Jessica ต้องขึ้นต้นประโยคและตามด้วยpassive voice ของ reporting verb ครับในต้นประโยคเรามีคำว่า understood ที่เป็น verb ช่องที่2ดังนั้นเมื่อทำเป็น passive voice ก็ต้องทำเป็น past simple ครับก็จะได้ว่า Jessica was understood นี่คือส่วนที่1นะครับด้านหลังตามด้วย to หรือตามด้วย that ครับนักเรียนตอบไปถูกนะครับถ้าตอบไม่ถูกนักเรียนชำเลืองตาดูบนหน้าจอนะสักนิดนึงถ้าเราเอา agent ขึ้นหน้าประโยคครับด้านหลังต้องเป็นคำว่า to ครับแต่ขอให้นักเรียนสังเกตจากคำตอบครับคำตอบของเราก็คือ Jessica was understood to be flying to Mexico at that time ทำไมถึงไม่เป็น to fly เฉยๆนักเรียนครับเราจะใส่ใจรายละเอียดเนาะจากต้นประโยคเราใช้รูป continuous tense ครับดังนั้นปลายประโยคหรือประโยคที่เรากำลังเขียน
จะต้องคงสภาพความกำลังเกิดขึ้นหรือ continuous tense นั่นเองครับจึงเป็นที่มาว่าคำตอบข้อนี้เลยต้องเป็น to be flying ครับถ้าหากนักเรียนคิดว่า2อันนี้มันดูเยอะแล้วยังมีอีกนิดครับที่นักเรียนจะต้องเข้าใจเรามาลองดูตัวอย่างประโยคที่3นะครับ People say that John Wilson live in New York เอาละว่า Let's take a look at the two red circles ลองดูนะครับที่ครูวงกลมสีแดงครูต้องการให้นักเรียนเห็นอะไร say กับ lived แปลว่า say เป็นช่องที่1ใช่ไหมครับ lived เป็นช่องที่2เดี๋ยวครูขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงเนาะตรงนี้ครับดูข้างบนครับประโยคแรก knows เป็นช่องที่1ครับ likes เป็นช่องที่1ครับข้างล่างนะ understood เป็นช่องที่2ครับ was เป็นช่องที่2ครับดังนั้นเราจะใช้โครงสร้างง่ายๆตามที่ครูสอนไปแต่ในตัวอย่างประโยคที่3 say เป็นช่องที่1 live เป็นช่องที่2หากในกรณีนี้ครับถ้าเรามีคำกริยาที่แตกต่างคนละเวลากันด้านหลังครับเราต้องเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยเดี๋ยวมาดูกันทีละนิดครับในลักษณะตัวอย่างประโยคที่2นี้เราจะเอาเอเจนต์ของประโยคด้านหลังขึ้นมาข้างหน้าครับให้เรานำจอห์นวิลสันขึ้นมาก่อนจากนั้นเหมือนเดิมเลยครับเราต้องตามด้วย passive voice ของ reporting verb ซึ่งในประโยคต้นคือคำว่า say ที่เป็น verb ช่องที่1ดังนั้นก็จะกลายเป็น is said ครับในส่วนแรกนักเรียนจะได้แล้วว่าเป็น John Wilson is said ด้านหลังสิครับจะเป็น to live ดีไหมนะเพราะว่าก่อนหน้าทำ to live นักเรียนระวังให้ดีครับถ้าหากประโยคของเราด้านหน้าเป็นปัจจุบันด้านหลังเป็นอดีตเวลามันไม่เหมือนกันดังนั้นเวลาเราเขียนประโยคใหม่ครับส่วนด้านหลังที่เป็น infinitive with to เนี่ยจะต้องทำให้เป็น perfect infinitive เพื่อแสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับนั้นด้านหลังจึงต้องกลายเป็น to have lived นั่นเองประโยคนี้จะได้คำตอบว่า John Wilson is said to have lived in New York ทำไมเอ่ย is said เราพูดกันตอนนี้แต่ live คือ live ไปนานแล้วเขาอยู่ไปนานแล้วเหตุการณ์จบแล้วนี่แหละครับที่มาว่าทำไมเราต้องทำ infinitive to ของเราให้เป็น perfect infinitive เพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะและจบไปแล้วก่อนที่เรา say ซะอีกมาดูนะครับตัวอย่างข้อที่4 said เป็นช่องที่2 was เป็นช่องที่2เหมือนกันถ้ามันเหมือนกันก็ไม่เป็นไรเลยนักเรียนทำเหมือนเดิมก็ได้ถึงแม้ว่าบางตำราจะบอกว่าต้องถอยไปอีก1 tense ต้องเป็น to have เหมือนกันแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเราไม่ทำเนาะมันเป็นอดีตเหมือนกันแล้วจะเข้าใจว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอดีตหมดเลยมาเริ่มทำกันประการแรกเราต้องตัดคำว่า one ทิ้งก่อนนะครับและให้เอา agent ครับดึงมาวางไว้ข้างหน้าเอาจอห์นมาวางไว้ข้างหน้าเนาะกลายเป็นจอห์นขึ้นต้นจากนั้นครับดูที่คำว่า said ที่เป็น reporting verb เราต้องเปลี่ยนเป็น passive voice ใช่ไหม said เป็น verb ช่องที่2เนาะทำเป็น passive ก็จะกลายเป็น was said ด้านหลังเหมือนเดิมเลยครับก็กลายเป็น to infinitive คำตอบจึงได้ว่า John was said to be a film lover เป็นไงบ้างครับรายละเอียดอาจจะเยอะสักหน่อยเรามาดูสรุปกันครับขอให้นักเรียนสังเคราะห์โครงสร้างจากประโยคตัวอย่างครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือทั้ง4ประโยคนั้นเราจะเริ่มต้นด้วย agent ของประโยคหลังครับและตามด้วยโครงสร้าง passive voice ของ reporting verb ซึ่งอาจจะเป็น present simple ก็ได้ past simple ก็ได้หรือ present per ก็ได้นะครับแต่ต้องให้เหมือนกับประโยคต้นนั่นเองด้านหลังให้ใช้คู่กับคำว่า to จะเป็น to do to be doing to have done ผันตามกรณีต่างๆแล้วแต่ประโยคครับครูคิดว่าเราเรียนเนื้อหามาพอสมควรแล้ว Very well then I think we have finished all the content it's time to review the lessons ต่อไปครับนักเรียนเรามาลองทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้ของเรานะครับ Fill in the gaps with a passive structure using the passive form of the underlined reporting verbs do not use contracted forms there are 5 items for you to complete you will be given 5 minutes to complete the task and then we will check the answers together เดี๋ยวเจอกันนะครับอีก5 นาที
Okay time's up and time does fly เวลาผ่านไปเร็วนะครับตอนนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะข้อ 1 People believe that the dolphins die due to water pollution เริ่มต้นที่ it ก่อนครับเพราะ it มันง่ายใช่ไหมล่ะ it ใช้คู่กับ that ใช่ไหมพอ that ปั๊บประโยคลากเหมือนเดิมเลยเนาะ it คู่กับ that ประโยคดึงมาเลยอาจจะยากตรงที่ผันตรง reporting verb เป็น passive นิดหน่อย it อะไรเอ่ย believe เป็นช่องที่1แปลว่าต้องเป็นอะไร it is believed that the dolphins die due to water pollution ดึงประโยคมาเลยครับลักษณะอันที่ 2 the dolphins ใครตอบ is นี่ครูโกรธนะเรียนมาแล้วบทที่ 1เราเรียนเรื่อง subject verb agreement มาแล้วกับอาจารย์ปรัชญาใช่ไหมเอ่ยประธานเป็นพหูพจน์ครับเราจะลอกข้างบนไม่ได้เราต้องคิดใหม่ทุกครั้งถึงแม้ว่าบางครั้งมันจะเหมือนกันนะแต่ต้องคิดใหม่ทุกครั้งเนื่องจากประธานของเราเป็นพหูพจน์นั้นต้องเปลี่ยน is เป็นอะไรก่อนนั่นเองครับคำตอบของข้อที่ 1จึงเป็น The dolphins are believed to have died due to water pollution ครูรู้นะว่าบางคนเนี่ยต้องผิดตรง to have died แน่ๆเลยบางคนเขียนว่า to die เฉยๆนักเรียนถ้าเขียนว่า to die เนี่ยแปลว่ากำลังจะตายหรือจะตายในอนาคตนะไม่ได้ตายไปแล้วนักเรียนดูประโยคต้นให้ดี believe เป็นช่องที่ 1 die เป็นช่องที่ 2มันคนละเวลากันดังนั้น infinitive to ด้านหลังเนี่ยจะต้องทำให้ลึกไป1ขั้นหรือทำให้เป็น perfect infinitive to นั่นเองเพื่อแสดงว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจบก่อนครับข้อที่ 2 ครับ people think she's in Wales it ง่ายนะต้องให้ได้เป็น it is thought that she is in Wales ได้ใช่ไหมครับ it คู่กับ that แล้วก็ลอกประโยคลงมาไม่ต้องเปลี่ยนแปลงครับอีกอันนึงครับ think เป็นช่องหนึ่ง is เป็นช่องหนึ่งสบายใจแล้วแปลว่าเป็น to ธรรมดาก็เป็น she is thought to be in Wales ดีใช่ไหมครับถ้าทำถูกต้องก็ขอให้เป็นกำลังใจในการทำข้อถัดไปนะครับ Okay let's take a look at the third one the police say that he's in the city ทำ it ก่อนเนาะ it คู่กับ that แล้วลอกมาเลยก็จะกลายเป็นIt is said that he is in the city ถูกใช่ไหมมาดูอีกอันนึงครับเราเอา agent ครับมาขึ้นก่อนบ้างเอา he ขึ้นก่อนบ้าง he is said เอา he ขึ้นต้นใช้ that อีกไหมไม่ใช้นะต้องใช้คำว่าอะไร to และมันเป็นช่องหนึ่งเหมือนกันก็สบายใจได้เลยเขียนเหมือนเดิมฮะ he is said to be in the city ฝึกฝนนะฮะฝึกฝนมาดูข้อที่ 4 people know that the suspect is dealing drugs นี่อย่างแรกเราตัด people ไปก่อนใช่ไหมมันเป็น generalized agents เราไม่เอานะฮะคนรู้กันดีว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยกำลังค้าขายยากำลังดีลกันอยู่เลยใช่ไหมฮะเอา it ก่อนกับ that ลอกประโยคเนาะก็จะกลายเป็น it is known that the suspect is dealing drugs และประโยคที่ 2 ครับเรา agent ขึ้นมาก่อนข้างหน้าบ้างครูวาง the suspect ไว้ให้แล้วเป็นโมเดลเพราะกลัวสับสนเมื่อเอา agent มาวางไว้ข้างหน้าแล้วข้างหลังใช้ to หรือ that ใช้ to ใช้ to นะ no เป็นช่องหนึ่งis เป็นช่องหนึ่งแปลว่าหนูไม่ต้องทำมัน perfect อะไรเอาบ้านๆง่ายๆก็จะกลายเป็น the suspect is known to be dealing drugs คราวนี้พอครูบอกว่าไม่ต้องทำเป็น perfect บางคนก็จะทำเป็น to deal เฉยๆระวังทุกอย่างเลยเราต้องรอบคอบแล้วก็ใส่ใจเนาะเพราะประโยคต้นเนี่ยมันเป็น present continuous tense ดังนั้นประโยคปลายครับจะต้องเป็น infinitive with to ที่แสดงความกำลังกระทำอยู่นะหรือต้องเป็น to be doing โอเคนี่มาดูข้อที่ 5 ครับต้องทำได้แล้วนะข้อที่ 5เนี่ยกูให้กำลังใจครับถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรเรามาทบทวนแล้วก็ฝึกฝนกันทีหลังได้ People think that neither team deserve the victory คนเขาคิดว่านะทั้ง2ทีมเนี่ยไม่ควรจะได้รับชัยชนะเลยนะเล่นอ่อนทั้งคู่เลยไม่ควรจะมีทีมใดชนะนะน่าจะแบบ0-0เอาเสมอนะฮะวิธีการทำ it ก่อน it จะง่ายกว่านะฮะ It is thought that neither team deserve the victory ได้ใช่ไหม it คู่กับ that clause ด้านหลังดึงมาเลยมาดูอันที่ 2หยุดคิดสักนิดหยุดคิดสักนิดแค่หยุดคิดชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนได้ think เป็นช่องที่ 1ส่วน deserve เป็นช่องที่ 2แปลว่าในการเขียนประโยคข้างล่างนี้เราจะต้องทำให้มันแตกต่างกันทางด้านของเวลาครับนั้นคำตอบก็จะกลายเป็นneither team is thought to have deserved the victory I think now it's time to say goodbye and I would like to end my class with this quote practice makes perfect See you next period. Thank you. สวัสดีครับผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน